ที่แท้เป็นเพราะเรื่องนี้ถึงทำให้ในใจรู้สึกไม่ดีข้าเปล่านะที่แท้เจ้าก็ใส่ใจข้าเอาเร็วคุณหนูซื้อถูคุณหนูซื้อถูเป็นอย่างไรบ้างบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่าหลานจือชิงจะถึงกับกล้าฆ่าข้าเหรอน้องสะใภ้นี่เจ้าทำอะไรหากข้าอยากฆ่าเจ้าจริงคงไม่ปล่อยเจ้าพร่ำหรอกพระชายาอยากฆ่าแต่แล้วมันหญิงชั่วหนูซื้อถูเข้าใจผิดแล้วนะคุณหนูซื้อถูเย็นๆก่อนสิอย่าเลยนะอย่าทำแบบนี้เลยพูดสอดนะเฮ้ยน้องสะใภ้นี่เจ้าคนของข้าเจ้าไม่มีสิทธิ์เจ้าถึงกับกล้าตบข้าตบเจ้าเพื่อสอนให้รู้จักเคารพคนอื่นแค่ตบบ่าวของเจ้าเท่านั้นนะบ่าวก็เป็นคนเหมือนกันก็ได้จะตีข้าสินะข้าจะสู้กับเจ้าหยุดนะอย่าเดี๋ยวนี้หยุดนี้นะเจ้าหญิงใจร้ายบอกให้หยุดไงเจ้าคุณหนูซื้อถูคุณหนูซื้อถูพอแล้วคุณหนูซื้อถูนี่ต้องดูก่อนว่าเจ็บตรงไหนหรือเปล่าเนี่ยบาดเจ็บหรือไม่ฮะเจ็บตรงไหนไหมองค์ชายมีเรื่องพูดกับข้าเหรอเจ้าดีดพินได้ไม่เลวจริงๆมีเรื่องในใจเลยไม่มีหน้าของเจ้าดูหดหู่จะแย่อยู่แล้วยังบอกว่าไม่มีข้าได้ยินเรื่องวันนี้แล้วความหวังดีของเจ้าถูกเข้าใจผิดโดนใส่ร้ายเซินเอ๋อเป็นคนไม่รู้ความและก็ดื้อรั้นมาตั้งแต่เด็กแล้วแต่เด็กคนนี้ไม่ได้เลวร้ายอะไรนางแค่คิดเป็นเส้นตรงถูกหลอกใช้ง่ายเจ้าเป็นผู้ใหญ่ใจกว้างอย่าไปถือสาเด็กคนหนึ่งเลยนะได้หรือไม่ท่านเอาคำนี้ไปบอกซินเอ๋อการนั่นเถอะอย่ามายุ่งกับข้าข้าตักเตือนนางไปแล้วนางก็รู้ตัวว่าตัวเองผิดนางบอกข้าว่าท่านไปขอโทษพี่สะใภ้แทนข้าด้วยเอานะข้าดูออกนางชอบท่านไม่น้อยอ๋อที่แท้เป็นเพราะเรื่องนี้ถึงทำให้ในใจรู้สึกไม่ดีข้าเปล่านะเปล่าอะไรที่แท้เจ้าก็ใส่ใจข้า